17:15 นาทีค่ำวานนี้ของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2561 ที่ผ่านมาท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้นำคณะสงฆ์วัดผู้น้อยและอำเภอหนองม่วงร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นณบริเวณกลางทุ่งทานตะวันบ้านผู้น้อยบนเนื้อที่ 8 ไร่ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของวัดผู้น้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีการสวดมนต์ในครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดทุ่งทานตะวันให้ทุกท่านได้เข้าเยี่ยมชมทุ่งทานตะวันบานในงานจุลกฐินปีที่ 13 ณ วัดผู้น้อยลพบุรีเศรษฐีเรือทองนอกจากนี้แล้วบริเวณบ้านผู้น้อยแห่งนี้ถือเป็นแหล่งโบราณคดีแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญในจังหวัดลพบุรีขุดพบหลักฐานบ่งบอกถึงสถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของชุมชนใหญ่ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยเหตุนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณจึงมีความประสงค์จัดให้มีการสวดมนต์ขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยี่ยมชมทุ่งทานตะวันบานที่บ้านผู้น้อยและยังได้นำคณะสงฆ์เดินจงกรมอธิษฐานจิตบริเวณทุ่งทานตะวันพร้อมหยาดน้ำลงบนดินให้แม่พระธรณีเป็นพยานเพื่ออุทิศบุญกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ร่วงลับที่ได้เคยอาศัยอยู่ณดินแดนแห่งนี้มานานนับพันปีโดยที่ดินผืนนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณได้นำปัจจัยจากความศรัทธาของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองที่ได้ร่วมบริจาคไว้ในมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยจัดซื้อที่ดินเพื่อทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมไทยสืบต่อไปในการนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณจึงได้จัดทำงานบุญจุลกฐินในปีที่ 13 ประจำปี 2561 โดยใช้พื้นที่บริเวณทั้งด้านในวัดและนอกบริเวณวัดจัดให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวัดผู้น้อยเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธและเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมความศรัทธาของชาวพุทธโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองโดยจะจัดมุมสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปและมีความหมายทั่วทั้งบริเวณในวัดและบริเวณทุ่งทานตะวันซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของวัดผู้น้อยจึงขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2561 ร่วมสืบสารงานบุญจุลกฐินกลับสู่ถิ่นแม่ตะเคียนทองสารสายใหญ่พี่น้องพร้อมแห่เรือน้องพี่ชาวเศรษฐีเรือทองคุณผู้ชมจะติดตามการจัดแต่งสถานที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวัดผู้น้อยเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธในงานบุญจุลกฐินของวัดผู้น้อยประจำปี 2561 นี้ได้ในรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองอนุชาวราโพถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอจึงโชคดีที่เจอตกหลุมรักเธอแต่มีเธอเคียงข้างกันคงจะมีเพียงเธอทำให้โลกหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉันคงจะมีเพียงเธอที่ยึดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอเป็นคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจนั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใดทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว